กับช่องสตาร์ชาแนลนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเล ทะเลอะไร เลยนะสะกดเลยข้างหลัง นี่เลยครับ ทะเลอะไรตาดา หาดน้ำแดง หาดน้ำแดงอยู่ตรงไหนครับ นู้น ตรงนู้นอยู่ที่อำเภอก่ำจังหวัดระยองโอเคไปกันเลย กินช้าด้วย